Favadi Nelathong, a 22-year-old Lao, has been working at a hydropower plant of the Nammo River Cascade Hydropower Project since 2020. She said that this has been her dream job since she was a kid because she had a childhood memory with a dam and she took her father as a role model. พ่อนี่เองเนาะก็เฮ็ดเวียกอยู่เขื่อนไฟฟ้าน้ำงืมหาดประมาณ10 ปีไปแล้วและข้าพเจ้าเองก็ถือว่าได้มีการเติมใหญ่อยู่ในเขื่อนไฟฟ้าน้ำงืมหาดได้เคยไปอาศัยใช้ชีวิตอยู่หั่นตอนอย่างน้อยเนาะหลังจากที่ว่าใหญ่แล้วก็พ่อก็ส่งไปเรียนอยู่ต่างประเทศก็คือโรงเรียนวิชาชีพเมืองล่าเนาะหลังจากที่ว่าจบการศึกษาแล้วพ่อก็แนะนำให้เฮามาเฮ็ดเวียกอยู่ที่บริษัท Power China หรือว่าเครื่องไฟฟ้าน้ำอู่นี่ After graduation, she applied to work with Power China, which developed the Nammo River Cascade Hydropower Project on the largest tributary of the Mekong River in Laos. มีรายได้ที่ค่อนข้างมั่นคงบ่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือครอบครัวในด้านต่างๆและเรื่องเกี่ยวกับคนจีนนี่แม่นช่วยเพิ่มระดับเพิ่มภาษาจีนของเฮาได้ Besides fulfilling her childhood dream, Favadi also met her life partner here. พบกับอ้ายเราครั้งแรกเลยก็คือตอนเข้ามาเฮ็ดเวียกใหม่ๆเนาะคือเราเว้าเลยก็คือน้องเองจบมาแต่จีนภาษาจีนก็ค่อนข้างที่จะได้กว่าเราหน่อยนึงก็เลยรับหน้าที่เป็นผู้สอนภาษาจีนให้อันนี้ฮู้จักย้อนหมู่เพราะว่าตอนนั้นเขาประกาศลงเพจเด้ว่าอยากได้พนักงานไปฝึกอบรมอยู่จีนนะแล้วก็สมัครผ่านอีเมลนะโอ้ก็ดีใจแล้วเพราะว่าว่างงานมาเกือบถึงปีแล้วย้อนมีโครงการร่วมมือลาวจีนเนาะจึงได้เฮ็ดให้เฮา2คนได้มาพบฮักกันหลังจากที่ว่าเฮาพบฮักกันแล้วเฮาก็ได้มีพยานฮักตัวน้อยของเฮาเนาะซึ่งนั่นก็คือลูกสาวของเฮาชื่อว่าน้องหวานหนิงเนาะอยากจะขอบใจทางบริษัทหรือว่าโครงการต่างๆที่เกี่ยวกับลาวจีนเนาะที่ได้สร้างชีวิตใหม่ให้เฮา2ผัวเมียได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะThe Nammo River Cascade Hydropower Project was built under the framework of the Belt and Road Initiative and put into full operation in September 2021, which supplies electricity to the China-Laos Railway. It has total installed capacity of 1.272 million kilowatts and an average annual generating capacity of 5 billion kilowatt hours.